ตอนนี้แต่คนสงสัยว่าอยากได้อะไรอยากได้นะโดรนบินระยะไกลได้ถึงพนมเปญเอาจริง เอาอย่างนั้นเลยนะอาจารย์เดี๋ยวคืนนี้คุณเซนไม่ได้นอนแล้ว กลัวอาจารย์ นี่ผมคิดของผมเอง ผมคิดผมเองว่าถ้าผมทำโดรนได้ถึงพนมเปญวันใดวันหนึ่งสมคบกับชาติอื่นมาทำร้ายคนไทย หรือทำพลเมืองคนไทยอีกเนี่ยผมก็อยากได้โดรนบินได้ไกลถึงพนมเปญทำได้หลายๆอย่างนะในใจคิดอย่างนี้เพียงแต่ว่างบมีเท่านี้ไม่กล้าฝันถึงจุดนั้น คุณเซนคุณโชคดีมาก ฟังไว้นะ ที่ผมไม่ได้เป็นอะไรในรัฐบาล